การรีแคปนะครับด็อกแอนด์เฟรนนะครับหมาเห่าเครื่องบิน EP 7นะครับเจ็บน่ารักแล้มวากน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักไม่ไหวน่ารักแม้กระทั่งเป็นจนแบบวินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายอะใช่เนาะคือแบบว่าโอ้โหอืมเปิดมาหลังจากนั้นปุ๊บเขาเป็นแฟนกันแล้วเนาะถูกป่ะแล้วก็แบบว่าอืมมันเป็นการพิสูจน์รักแล้วว่าเขาแบบคู่ควรกันอะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่าต้องมีอ่ากี่ EP เนี่ยเรื่องนี้เนี่ย10 EPไหมแรงหรือมาก10เลยเหรอ12หรือท่าด12ร สิบคุยสองเหรอแต่ว่าอืก่อนจะไปพูดด้วยมคุยต้องขอบคุณก่อนขอบคุณถูกต้องทุกการสนับสอืนุนนะครับที่มีมให้กับพวกเรามาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนเพื่อโอนเงินเข้าสู่บัญชีใชนี้โดยตรงนะครับ่การกด แฟน Subscribe เรื่องนี้ไลค์ก็น่ารักนะใช่อืหัวใจมแชร์อะไรอย่างเงี้ยมาได้เลยนะครับหรือแม้กระทั่งการคอมเมนต์ใต้อืคลิปมนี้ก็เป็นหนึ่งในอีกหนึ่งวิธีในการในการซัพพอร์ตพวกเราเช่นกันนะครับแล้วก็รวมถึงเธออย่าลืมนะเธอกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเพราะว่าการกดกระดิ่งหมายความว่าคลิปเราออกเมื่อไหร่ปั๊บเราจะได้เจอกันทันทีจ้านะครัใช่บ ขอขอบเอาละคุณเราโพก้าที่ช่วยกองทุนเกษียณของช่องปากคีนะครับมันเลิศตรงนี้น่ารักมากอืม เลิศตรงนี้ เดี๋ยวก็แบบว่าอืม โฟกัสครับคุณไอเก๋เออยายซังละคุณไออืมอืมขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆเอาละเรามาพูดมาคุยกันหน่อยเซว่ายังไงมาแกล้งคุยกันหน่อยสิอือืมมอ่ะพี่ก่อนนะพี่ขอชอบขอบอ่าอ่ะด็อกเตอร์ก่อนเขาชอบขอชอบชอบชอบพูดประโยคเดียวว่าชอบบทมันคมคายมันมีความเป็นมนุษย์มันมีความเป็นเรียลมีความเรียลเป็นเรื่องที่แบบอืมว่าในฐานะที่เป็น LGBT มองเห็นตัวเองในเรื่องนี้เออในมุมมิตินี้มิตินั้นตัวละครนี้ตัวละครนั้นมุมโน้นมุมนี้แล้วก็คำพูดที่เป็นคำพูดของมนุษย์ที่ใช้กันอะไรอย่างเงี้ยมันมีความที่ประดิษฐ์น้อยอ่ะมันเป็นความที่และอาจจะเป็นเรื่องของคนทั่วไปด้วยแหละ in general อ่ะอืมตัวละครที่เราพบเห็นกันในชีวิตประจำวันของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเรื่องบทมันมีคสั้นวามทะลึ่ๆชอบงตึงบทจตังริงมีความๆกระชัใช่บมันมีคใช่วามง่ายเนาะถูกต้อใช้บทงง่ายๆอะไรอย่างเงี้ถูกต้องยแล้วถูกต้องเข้าใจง่ายในสถานะและสภาวะการแบบนั้นน่ะน่ารักจังเลยการมองเห็นตัวเองใช่หมายถึงว่าตอนซีนจับงูเหรอดรหรอจ้ะ ซีนโสดที่แบบว่าไปกินข้าวในซูมก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ แรงมา ถูกต้องกถูกต้องแรงจริงๆเลยต้องให้เอลูกฉันมาอลูกฉันลูกฉันได้ช่วยเดินด่าฉันด้วย ต้องทำหน้าที่ควบเห็นไหมออกไม่มา เอแรงมากอลูกฉันจริงต้องมีความจริงบกตัญญูทดีมากนิดนึงจริงบทอืมดูบทจริงดูแบบบทดูไม่ต้องอะไรเยอะอะแต่มันอืมคือด้วยความที่แต่ไม่เบานะไม่ต้องอะไรเยอะหมายความอืมว่าบทพูดกว่าจะกลั่นออกมาเนี่ยพี่เชื่อว่าหลายดราฟต์แต่ว่าในหลายดราฟอืมต์เนี่ยมันเลือกคำที่มันสามารถสื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมา อืมใช่สื่อสารจริงใช่ๆแล้วก็มันเหมือนเลือกคำในการแต่งบทประพันธ์อ่ะมันต้อืมองเลือกคำอ่ะแล้วก็มันเพราะว่าในคำที่เรื่องนี้ที่มันมีมาโดยตลอดปุ๊บมันคือแบบมันต้องง่ายมันต้องย่อยมันต้องมีบทมาเพื่อให้รับสารง่ายๆตรงอืมๆแล้วในอืมความรับสารย่อยง่ายๆนั้นมันจะต้องให้ตรงกับคาแรคเตอร์อืมใช่ใช่มันอย่างตัวละครอย่างเกตวันเนี่ยตัวโต้เนี่ยจะมีการลงต่ำใต้สะดือตลอดเวลาแต่ถูกมันก็เป็นแต่มันก็ไม่มันคือมันเหมาะสมกับคาแรคเตอร์เขาไงถ้าไม่พูดอย่างนี้ก็จะไม่ใช่ตัวโต้เหมือนกันแล้วก็นี่แหละนี่คือหนึ่งเป็นคำพูดที่โตในชีวิตโต้พูดหนึ่งในอืมชีวิตมนุษย์ที่มันมีอยู่จริงบนโลก เอออันนี้แหละที่ใช่พี่รู้สึกว่าบทมันรีเฟกตรงนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าอันนี้ยังไม่เกี่ยวกับเรื่องการดีไซน์ตัวละครวิธีการใช้เสียงอะไรอย่างนี้นะเอาแค่บทก่อนเอาแค่บทแล้ววิธีการอินเตออืร์เพตคือมการแบบนำไปใช้ของตัวละครอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยมันอืมมันให้คุณค่ากับความธรรมดาของมนุษย์อืมอืใช่มใช่ส่วนตัวที่ชอบแบบว่าทำไมอ่ะแล้วเป็นแบบว่าคนธรรมดาเลยไม่ได้หรออะไรเงี้ยมันดูรู้สึกแบบโอ้โหมันตรงไปหมดเนาะกับหนุ่มสาววัยพรุ่งพล่านน่ะที่เรารู้สึกว่าแบบว่าอืมไม่เห็นต้องเป็นแบบนั้นเลยไม่เห็นต้องเป็นแบบนั้นเลยทำไมต้องมาตั้งความคาดหวังฉันเป็นมนุษย์อืมหนึ่งคนไม่ใช่แบบภาชนะบรรจุความคาดหวังของความเป็นพ่อเป็นแม่ปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยถูกป่ะอืมอืมแต่ในทางที่มองกลับกันน่ะกลายมาเป็นโตโต้เข้าใจพ่อเนาะ อืมอืมเราต้องเข้าใจพ่อเพราะเขามีทั้งที่ความเป็นพ่อเขาไม่มีนะไงเขาใช่เลี้ยงใช่เพราะน้องสาวถูกไหมรู้ไหมใช่เพราะว่าเขาเลี้ยงน้องอืเขามคาดหวังให้น้องไม่ลำบากอืมเดี๋ยวเขาลำบากแทอืมนเองเหมือนกันพ่อก็คือคนที่แบบว่า
อย่าลำบากเหมือนพ่อเลยเพราะพ่อเรียนมาน้อยพ่อไม่ตั้งใจเรียนนึกออกไหมมันเป็นแบบมันอืมเป็นเอาประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาแชร์แต่ว่าแชร์ในรูปแบบที่สร้างความคาดหวังให้กับลูกอ่ะเป็นอืมเป็นกฎเป็นเกณฑ์ซึ่งยังมีอยู่และพี่ก็เชื่อว่ามันจะเป็นอยู่อย่างนี้แหละเพราะตราบใดที่มันมีมนุษย์อ่ะมันก็ยังคงเป็นแบบนี้เสมออืมเราเองก็สร้างความไม่แต่ คาดหวังนะโอ้คุณครูนึกออกไหมไม่แต่เรามองความเป็นพ่อจริงๆแล้วว่าตอนที่เราคุยตอนฉากที่พ่อพูดน่ะสิ่งที่พ่อพูดมาเนี่ยมันเรียวทุกคำนะถูเป็นความกจริงอ่ะโอ้ยรักกันกัดก้อนเกลือกินมันเป็นไปไม่ได้อืทุกอย่างมันต้องหมุนมด้วยกันจริงๆอ่ะเหมือนอย่างพี่คิมบอกแกว่าพวกแกเนี่ยยัง20ใช่ไหมถึงบอกถึงยังเชื่อว่าโลกหมุนด้วยความมีความรักเออลองลองเลข4แบบฉันสิเอโลกหมุนด้วยเงินอค่ะเอไม่อมีเงินโลกหมุนไม่ได้จ้ะอืเป็นเรื่องจริงมอ่ะเป็นเรื่องจริงไม่มีเงินก็อยู่ไม่ได้มันไม่ใช่มัน แบบ วัยที่แบบว่ารักแบบไม่ต้องมีเงินก็ได้อยู่กันได้อะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องเนี้ยมันง่ายมาก มันทำให้เห็นความจริงตามช่วงวัยอืมว่าอืมเขากำลังโฟกัสเรื่องอะไร คุณก็กินแพใช่งไม่ไงเพราะว่าคุณกินแพงได้แต่ผมกินแพงไม่ได้ไม่เป็นไรผมกินแพงอืมกินถูกกับคุณได้แต่ผมไปอืมกินแพงแบบคุณไม่ได้ไง อืมใช่อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบอืมเฮ้ยมันดูจริงๆมันดูแบบไม่อืมต้องตอแหลอะชีวิตไม่ต้องติดไม่ต้องติใช่ดแกรมเอาเรื่องจริงมาอืมคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันอืมรู้สึกว่าบทเรื่องนี้มันย่อยง่ายมากๆใช่แต่ด้วยคใช่วามที่ย่อยอืมง่ายอ่ะมันมีมิติเชิงลึกในความเป็นมนุษย์มากๆความอืมเป็นใช่มนุษย์ใช่ที่เรียบง่ายจริงใจในอืมบทที่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบคนหลอกลวงแต่เนี่ยมันเป็นอืมวิธีการเล่นที่เรียบง่ายจริงใจมากเลย อืมอืมคือดูแล้วรู้สึกแบบถูกต้องถูทำไมกต้องต้องออกมาเต้นมายั่วมานั่นนี่นู่นคือเคยมีเพื่อนแบบนี้ปะกวนตีนตลอดเวลาขอโทษกูคือแบบหมายความว่าออกมาแล้วยั่วโมโหเราได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันมีอารมณ์แบบประมาณมันมีเพื่อนแบบนี้เนาะมันมีคนที่แบบว่านิ่งๆไม่ได้อะต้องออกมาแบบอยู่ๆก็เสยผมทำให้เรารู้สึกแบบเขาต้องการสร้างรอยยิ้มให้กับเราอะไรอืมอย่างเงี้ยมันเรามีเพื่อนแบบเนี้ยซึ่งเราถือว่าเราโชคดีนะที่เรามีเพื่อนแบบเนี้ยนึกออกปะ เพราะว่าอืมในจังหวะที่เราเครียดอย่างเงี้ยอย่างแบบการตัดสินใจไม่ได้อย่างความเจ็บปวดอยู่กับแผลเก่าที่แผลเก่าอะรอยแผลหรือปมที่แบบว่าเขาเป็นคนมีสิวอะอืมน่ารักจัน่างเลยอะปูไม่เองตรงเออืมอวันเนี้ยกลายมาเป็นวิธีการเล่นแบบริวของที่มันแบบดูแล้วรู้สึกแบบไม่ไม่มีส่วนร่วมกับซีนอะมันกลายมาเป็นเล่นแบบนี้แบบวันนี้ดีจังเลยส่วนตัวพี่นะมันดูรู้สึกแบบเขาเป็นคนแปลกแยกอะเขาเป็นคนที่คิดอะไรแล้วมันไม่เหมือนคนอื่นคิดอะแล้ววิธีการถ่ายทอดออกมามันเหมือนแบบก็คุณเป็นปกติอะแต่ฉันไม่เคยปกติมาก่อนอะ อะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบมันตัวละครมันดูออกเวิร์ดเนาะแล้วการที่จะอืมอยู่ๆมารับความสัมพันธ์ที่แบบว่าเพราะฉันเปลี่ยนตัวเองมาเป็นแบบ beauty standard ของมนุษย์โลกในปัจจุบันนี้เขามองกันเธอถึงต้องการฉันหรออย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกแบบวันเนี้ยวิธีการเล่นแบบที่ผ่านมาของริวอ่ะถ้าเล่นแบบนี้วันนี้อย่างเงี้ยพี่โอเควันนี้พี่รู้อืมสึกแบบมันมีเหตุจำเป็นที่จะทำให้ตัวละครตัวเนี้ยต้องไม่อยู่ร่วมในเซต แล้วก็ไม่มันมันจะต้องเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของซีนแต่ว่ามันไม่ได้ให้ความหมายไปในทางเดียวกันทั้งหมดเออวิธีการนะอืมแล้วประกอบกับแล้วเข้าใจม่อนตัวละครของน้องนะมันดูต่อเอาพี่พูดถึงวันนี้ก่อนนะเอาเฉพาะวันนี้นะเอาเฉพาะวันนี้นะครับชอบชอบความเป็นแก้วเป็นแสงออกมาทีไรก็ทำให้ใจฉันหวั่นไหวตลอดอืมโอเคแล้วก็เข้าอ่ะเข้าใจตัวละครน้องอันนี้ด้วยเวหาด้วยว่าทำไมเขาวันที่หน้าตาดีได้เป็นสจ๊วตได้รุ่นนี้ล่าอะไรอย่างเงี้ยมันยังเติมไม่เต็มอ่ะแผลบางแผลอะมันไม่เคยอาจจะไม่เคยตกสะเก็ดเลยมันยังเก็บอยู่ในลึกๆอ่ะคือมันไม่มีใครที่ไปเติมให้เขาตรงนี้ได้เขาต้องเติมตัวเขาเองให้เต็มอ่ะตราบใดก็ตามตรงนี้เขาไม่สามารถที่จะลดตรงนี้ได้ต่อให้เขามีไปมากกว่านี้ต่อให้เขาหน้าตาดีมากกว่านี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ยังไม่เต็มมันต้องแก้ตรงนี้คือ ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายๆนะมันพูดเป็นดูเหมือนง่ายนะไอ้พวกปมปัญหาเล็กๆในชีวิตหรือสิ่งที่มันขาดหายไปในชีวิตเนี่ยมันไม่เข้าใจความรู้สึกของเวหาว่าถูกต่อให้ดีขึ้นมาต่อให้แบบปุ๊บคุณมารักเนี่ยปุ๊บก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่มารักแต่เพราะอะไรเพราะหน้าตาเหรอเพราะเดินดีขึ้นมาเหรอเข้าใจมันคือความเป็นมนุษย์จริงๆนะเออ
เข้าใจจริงๆแล้ววันนี้คือเข้าใจตัวละครเวหามากขึ้นแล้วก็เข้าใจด้วยว่า ทำไมเขาถึงได้พูดว่าทำไมถึงย้ำว่าเนี่ยที่มาชอบเพราะหน้าตาดีขึ้นใช่ไหมทำไมถึงพูดประโยคเนี้ยซ้ำๆเพราะว่าถึงแม้ว่าจะดีขึ้นปุ๊บเนี่ย มันไม่สามารถที่ไปเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายไปในตรงนั้นที่เป็นรอยลึกในชีวิตของเขา อืมคือเขาอะไรไม่ได้มีอย่างนั้นแผลที่ร่างกายบาดแผลเขาเกิดขึ้นที่ใจยิ่งที่จิตใจใช่ซึ่งใช่มันน่ากลัวตรงนี้ใช่แหละบาดแผลในอืมร่างกายอ่ะมันหายเจ็บได้แต่มันจะเห็นอืมแต่บาดแผลที่ใจอ่ะไม่เห็นแต่เกิดขึ้นตลอดเวลาใช่อันนี้ตน่ากลัวกสะเก็ดยังไม่รู้เลยเลือดยังซึมอยู่ก็ไม่รู้เคยอ่านถูกบทเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานะอืมมาแล้วพี่น่าจะป๊อปมาแล้วน่าจะมาประยุกต์ใช้กับไอตัวละครตัวนี้ได้คือเขาบอกว่าปมของจิตใจอ่ะมันเกิดขึ้นตอนไหนแล้วเมื่อเวลาผ่านไปต่อให้เราเป็นผู้ใหญ่แค่ไหนไม่ได้หมายความว่าเด็กคนนั้นที่ถูกกระทำเรื่องนั้นจะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่กับเราด้วย อืมจุดอืมตรงนั้นมันจะถูกทิ้งไว้ตรงนั้นตลอดลอืึมกๆในใจแล้วถ้ามันไม่เคยถูกแก้มันก็จะอยู่มันอย่างนั้นแล้วมันจะสร้างกำแพงบางอย่างกับชีวิตในวัยโตซึ่งซึ่งก็อย่างที่พี่ปอนอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ว่าเวหาอยู่ตรงนั้นแต่ไม่อยู่ตรงนั้น คือการกำแพงของเขากับเรื่องของความหน้าสิวเครอะความโดนกระทำในวัยเด็กที่แบบไม่มีใครต้องการฉันอะเพราะหน้าตาฉันน่าเกลียดอะเออต่อให้วันเนี้ยร่างทองขนาดนี้แล้วอะถามว่าเขามั่นใจไหมว่าร่างทองเขาจะทำให้เขาได้รับความรักที่ไม่โดนกระทำแบบเดิมอีกไม่ใช่ไงอืมเขาถึงได้ปฏิเสธอยู่ตอนเนี้ยไม่เออมีอะไรการันตีเขาอืมได้อะเนาะใช่ก็เพราะว่าหน้ามันดีอืมใช่ไหมล่ะถึงได้หันมามอง อืมแต่ถ้าเกิดไม่ได้มีปมตรงนี้ในใจก็ทำไมอ่ะหล่อเลิกได้อ่ะอืมอ่ะอืมมันก็จะอีกฟิลหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่เหมาะกับวันศุกร์มันเสพแบบง่ายอืมๆไม่ต้องคิดอืมเยอะเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ที่เอามาบอกกันตรงๆด้วยบทพูดไปเลยไม่ต้องมานั่งตีความสีหน้าไม่ต้องมานั่งตีอืมความ acting ไม่ต้องมานั่งตีความผ่านซีน ก็น่าเกลียดใช่ไหมอ่ะสิวเยอะอะถึงได้ทิ้งผมมาก่อนอะแล้วก็ขยี้บทเนี่ยพูดอืมอืมซ้ำๆอยู่นั่นอ่ะเออในขณะที่โตโต้ก็คืออย่างที่พี่ปอนบอกอ่ะคาแรคเตอร์มันชัดเชฟคาแรคเตอร์โตโต้มาเป็นยังไงมีไหมล่ะไอ้เพื่อนออกมาเสยผมอย่างเงี้ยอืมมีป๊อบเชื่อว่าต่อให้ไม่ได้เรียนมหาลัยอาร์ตป๊อบว่าก็มีคนอย่างเงี้ยในเพื่อนในประถมเราก็มีเออคนเหล่านี้มีอยู่รอบๆตัวเราอืมซึ่งถามว่า เขาตั้งใจทำเพื่อที่จะสร้างสีสันให้เพื่อนไหมไม่มันเป็นธรรมชาติของเขาที่เขาทำแล้วมันสร้างสีสันให้เพื่อนมันทำของมันเองโดยธรรมชาติอย่างตัวคณิตเองอย่างเงี้ยก็คิดตลอดเวลาคือมีตรรกะในการใช้ชีวิตก็เพราะว่าพื้นเพที่บ้านอ่ะเขาถูกคาดหวังมาไงฉะนั้นจะทำอะไรต้องรู้แล้วว่าต้องทำแบบนี้เพื่อให้ได้แบบนี้แต่โตโต้อะไม่สนอะมีกินไม่มีกิน ขอแค่ได้ไม่ขอแค่อย่างเดียวอ่ะขอแค่ไม่มีคนที่แบบหลายใจมาอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ต้องมานั่งอธิบายว่าตอนเนี้ยที่จ่อยอยู่เพราะอะไรไม่ได้จ่อยเพราะว่าพ่อไม่รับแต่จ่อยเพราะแฟกต์ที่แบบผมมาดีไม่พอ แล้วถามว่าปมอย่างเงี้ยมันมีจริงในชีวิตไหมเยอะมากจะแฟนจะครอบครัวที่แยกกันเพราะเรื่อง financial เรื่องของความเข้ากันไม่ได้อืมในเรื่องของวัตถุหรือความต้องเดี๋ยวนะต้องแยกให้ฟังต้องแยกให้ออกว่าความไม่เท่าเทียมกันของวัตถุทำให้คนแยกกันกับความต้องการในวัตถุที่ไม่เท่าเทียมกันแล้วต้องแยกกันอันนี้ต่างกันนะคือบางคอืมนอ่ะมีข้าวกินทุกวันแบบชนชั้นกลางมีความสุขแฮปปี้แล้ว แต่บางคนอ่ะมีครอบครัวแบบชนชั้นกลางไม่ได้ขาดนะแต่ไม่แฮปปี้ต้องเลิกกันเพราะอะไรเพราะฉันต้องการวัตถุที่มากกว่านี้แต่คณิตอืมไม่ใช่เขาไม่งั้นเขาไม่ลงมามองไม่งั้นหมาเห่าเครื่องบินแล้วเครื่องบินไม่ลงมาจอดหรอกถูกไหมอืมก็เลยคิดว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นอะไรที่เสพง่ายแต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้เสพง่ายแล้วมันจบไปง่ายๆอ่ะมันก็ให้อะไรที่มันควรจะมีในซีรีส์ที่การการเสพสื่ออะไรก็ตามแต่อ่ะ มันควรจะต้องทิ้งอะไรให้กับชีวิตเราเนาะว่าแบบว่ะใช่ใช่จริงว่ะดีว่ะดียังไงก็มันรีเลทกับเรายังไงอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งอืมซีรีส์เรื่องเนี้ยมันเป็นคอมเมดี้ที่มันมีตรงนี้ให้เราด้วยแบบเสพง่าย
ก็เลยดีจังมันเป็นซีรีส์ที่เหมาะกับวันศุกร์อ่ะ อืม ดีงดงามแล้วจเรื่องถ่ายริงๆเพราะว่าถ่ายสวยด้วยไงคือก็ไม่ได้ทิ้งตรไอ้งนี้สวยว่าแบบไม่ทิ้งไม่ที่ทิ้งเขาก็เห็นเอแบบนี่นะเห็นไหมอ เห็นซีนที่แบบว่าอืมซีนสวยๆอะไรก็เยใช่อะซีนเสิร์ฟซีนน่าอืมรักอย่างเงี้ยแบบง่ายๆยกตัวอย่างเช่นการนั่งไอ้เรือบานาน่าโบ๊ทสมัยนี้ที่มันไม่เหมือนสมัยเราที่มันต้องไปนั่งคล่อมอะนะก็อืไม่ได้มจะเป็นเรื่องที่แฟนสองคนจะนั่งกันได้นะแฟนบางคนไม่ชอบเล่นอะไรไวๆก็จบละต้องไปเล่นคนเดียวอืมีตังค์ก็เข้ามกันไม่ได้นะถูกปะอืมมันก็โชว์อะไรหเขาก็มีลายๆอย่างที่แบบความเป็นไปของการรักกันหรือการจะใช้ชีวิตคู่กันน่ะมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างซึ่งเขาก็ทำให้เราได้เห็นอืม ใช่ก็ต้องมีสินเสมอกันนั่นแหละชอบอืมในแนวเดียวกันเหมือนกันอือะไรอย่างเงี้ยมเออดูเหมือนกับตอนที่เขาคบกับพี่ไลออนก็อีกแบบหนึ่งนะพอคบกับตรงนี้ก็มีความรู้สึกมีความสุขทำไมมานอนบ้านของโตอืโต้บ่อยจังมเพราะว่าอยู่แล้วก็รู้สึกมีความสุขรู้สึกโฮมมี่มีความเป็นโฮโฮมมี่มี่อ่ะเอออือะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมสิ่งที่เขาขาดแล้วเขามาเติมเต็มตรงเนี้ยทั้งที่บอกว่าวัตถุไม่ได้มากกับเท่ากับที่เขามีนะแต่เขาอยู่ตรงเนี้ยเขามีความสุข แต่ก็คำพูดของโตโต้อะตอนจบก็เหมือนกันว่าใช่เออคุณอ่ะกินแต่ที่ผมกินได้แต่ถ้าวันหนึ่งล่ะเราต้องไปกินแต่ที่คุณกินอ่ะนั่นแหละเขาก็ต้องพยายามตัวเองขึ้นไปแล้วก็เห็นความตั้งใจอะว่าจะเป็น better man นะจะแบบเป็นคนที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยของโตโต้อย่างเงี้ยมันเป็นแรงบันไอ้เนี่ยขึ้นให้ผลักดันขึ้นไปอ่ะแต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าโอ้โหแล้วซีรีส์ก็ไม่ได้ทำให้แบบต้องตีอกชกหัวกับโชคชะตานะเกิดมาดูใช่ต่ำต้อยเนิ่นน้อยเนิ่น น้อยเนื้อต่ำใจโน่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะมีความเป็นโพซิทีฟแล้วก็เข้าใจสภาพและยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นเพราะว่าใช่ใช่สิ่งที่ตัวเองเป็นมันไม่ได้ขาดไงเขาตัวเขาเองฟูลฟิลนะกับการที่จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยฉันแฮปปี้แต่ทำให้เป็นคนที่ดีขึ้นมีมากกว่าเดิมเพื่อที่จะไปถึงเธอฉันก็จะพยายามทำให้แต่ไม่ได้รู้สึกน้อยใจในโชคชะตาเพราะเขาไม่ได้ถือว่าเป็นโชคชะตาที่ไม่ดีของเขานี่คือตัวละครของโตโต้ที่แตกต่างกันจะ มันจะเป็นต่างกับตัวละครในละครไทยทั่วไปที่แบบว่าอู้ถ้ามาจากครอบครัวที่ยากจนมาจากชาวนาก็ถือแบบโอ้ยดูรันทดเหลือเกินแล้วจะรู้สึกชอกช้ำกับโชคชะตาของตัวเองแต่ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่mindset เขาต่างเนาะมีความสุขอืมmindset มันต่างกันอืมระหว่างทางของเขาอะในสิ่งที่เขาทำอยู่และเป็นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยเขาก็มีความสุขกับการที่เขามีอยู่ตรงเนี้ยสิ่งที่เขามีแต่ว่าการที่เขาพยายามจะทำให้มันดีขึ้นไปเนี่ยมันก็มีสิ่งที่มากระตุ้นให้เขาขึ้นไปแล้วก็เขาขึ้นไปก็จะมีความสุขด้วยเพราะว่า เออมันก็แหมต้องเข้าใจว่าแฟนเขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมตำแหน่งตรงนั้นไปเป็นเป็นสจวตต้องไปกินโน่นกินนี่กันได้ปุ๊บเนี่ยการที่เขาได้ไปเข้าตรงนั้นปุ๊บก็ทำให้เขาแฟนเขามีความสุขแล้วตัวเขาเองก็มีความสุขด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งว่ามันมีความเร็วในทุกมิติในเรื่องเนี้ยแล้วก็จริงมันเสนอมุมมองชีวิตที่แตกต่างของคนชั้นกลางคนที่เราเห็นในทั่วๆไปในชีวิตมีเรื่องชวนคุยชวนคิดเป็นคุยใช่ไหมถ้าเรื่องการแสดงไม่ต้องพูดถึงวันนี้เพราะเราทั้งสามคนตอนเรียกรู้สึกว่า agree เขาเล่นได้เป็นฟิลแฟนมากจฟิลแฟริงนๆสุดชื่อค่ะชื่อๆฟิลว่าเป็นฟิลแฟนที่แบบแฟนกันหมั่นไส้ โอ้ ฉันยอมให้เธอหอมนิววีภายในซีรีส์นั่นแหละ นิววี่ซึ่งก็ยอมให้เธอหอมเตียนตะวันเฉพาะในซีรีส์เท่านั้นเหแรมือนกันงมากแรงมากเอาล่ะมีซีนชเลยจวนคิดริงทุกคนคืออย่างงี้เราพูดถึง ๆครับ acting ไปแล้วอืมเนอะมันเลิศจริงๆเนาะอืมอ่าพี่จะบอกว่าไงดีวะ คือจริงๆวิธีการปั้นซีนมันมาแล้วมันถึงวิธีมันช่วงปั้นซีนมันช่วงคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าซีนเนี้ยมันปั้นได้แต่เสียดายเฉยๆเสียดายที่มันเป็นควิกคัตตัดกลับมาแล้วกลายมาเป็นแบบเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้แล้วคือตอนที่อืมโตโต้ให้คณิตหลับตาแล้วก็นึกภาพใช่ไหมอืตึงมตึงตึงตึงอืมตึงตึงแต่พอแบบเขาไม่ได้คือด้วยความที่เราดูซีรีส์เกาหลีอะ ความโรแมนติกที่มันถูกถ่ายทอดตอนที่แบบว่ามันหันกลับมาแล้วมันแบบค่อยๆลืมตาแล้วคือภาพตรงหน้ามันคือเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเรียกว่ามันมาเป็นแบบอืมแล้วมันมาแล้วคือมันตามมันคือป๊อปอัพขึ้นมาเลยหมายความว่ามันไม่ได้ถูกแบบถ่ายทอดว่าคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าถ้ามีซีนนี้หน่อยหนึ่งแล้วเรื่องที่เขาพูดแล้วมันประกอบแล้วมันไปถูกตัดในจังหวะที่มันเป็นคอมเมดี้มันจะน่ารักกว่านี้ แล้วมันจะหวานอินกว่านี้เสิร์ตเข้ามาเลยให้เป็นใช่ภาพที่มันเห็นมันเอไปแบบออืมแบบนั้นเพราะว่าที่ทำมามันทำแบบนี้ใช่ไหมมันถูกปั้นซีนมาคือปั้นซีนมาเพื่อซีนนั้นแต่ว่าดันไม่มีซีนที่มันเป็นแบบไคลแม็กซ์ของการหลับตา
ที่แบบ อืม ค่อยๆลืมตาขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าถ้ามีซีนนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์มากขึ้นไปอีก ใช่ มันจะมีเอฟเฟกต์กับการตัดสินใจโต ใช่ โต้มากขึ้นไปอีก เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วว่าคน อืม ดูรู้ชิบหายเลย เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วอะถ้ามันเป็นแทนไอไซส์ของตัวนิววี่เองอะเราจะเห็นแล้วว่านิววี่อะก้มลงมามองโตโต้แล้ว อืม แล้วในขณะเดียวกันน่ะ เราก็จะเห็นตาโตโต้ที่พยายามแหงนขึ้นไปมองหานิววี่ที่สุด และเนี่ยมันก็เป็นการตัดสินใจในตอนหลังได้ว่าสาเหตุที่ถ้ามึงต้องดีขึ้น มึงจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะว่ากูอยากเป็นเอาใหม่ถ้ามึงจะดีขึ้น มันต้องดีขึ้นได้ เพราะว่าคนที่กูอยากไปยืนคู่กับเขาอยู่ตรงนู้น แล้วกูต้องไปยืนกับเขาให้ได้ตรงนู้น ซีนเนี้ยมันถ้ามันใส่เข้ามานะพี่ว่า EP เนี้ย คือตอนนี้น้ำหนัก EP เนี้ยมันเยอะพอแล้ว แต่ว่าถ้ามีอันนี้มาอีกอ่ะ การผูกรัดของตัวละครมันจะแน่นขึ้น มันจะทำให้ตัวละครมันดูมีความรู้สึกว่าเรารู้สึกมีความฟีลแฟน แต่มันไม่ได้มีฟีลแฟนแบบบอนกันแน่นขนาดนั้น ถ้ามีซีนนี้ขึ้นมาปุ๊บ เพราะว่ามันเป็นซีนที่แบบเหมือนเด็กแบบมาเป็นทำบริจาคมูลนิธิอ่ะมันคือมันเป็น สิ่ง มัน นั่งบันไดอะ นั่งตรงบันไดอ่ะ เรา ใช่ เปิดภาพเข้ามาเลย เราเอาให้สุด อืม ใช่คือถ้าลากให้สุดแล้วมาตัดโบ๊ะแบบจังหวะคอมเมดี้อ่ะพี่ว่า อ่า มันจะเอฟเฟกต์กว่านี้ เสียดายคือส่วนตัวรู้สึกว่า เสียดายที่ตัวละครมันปั้นมาขนาดนี้แล้วถ้าเห็นซีนนั้นหน่อยนะโอ้โห เราจะเห็นเลยอะว่าความรักที่คณิตมองหันลงมามองเห็นโตโต้แล้วว่ามันเป็นยังไง และในขณะเดียวกันน่ะ สายตาที่แหงนมองเครื่องบินของโตโต้ที่มันถึงแล้วอะที่มันถึงเครื่องบินจากคณิตแล้วอะมันจะเป็นยังไง เพราะว่าเป็นแฟนเรากันแล้วไง แค่ซีนนั้นซีนเดียวพี่เลยรู้สึกแบบ อีก ตา นิด ยตายอีกนิดเดียว ไม่ได้หมายความว่า EP นี้ไม่ดีนะจ๊ะ EP นี้ดีมากแล้ว แต่มันจะให้น้ำหนักกับพี่มากขึ้นไปอีก ถ้ามันมีซีนนี้อันนั้นแบบ คือ นั้น เข้าใจแหละไอการใช้คำพูดแล้วทิ้งให้จินตนาการเราทำงานอ่ะ มันก็ อ่า ทำได้ แต่ด้วยความที่สไตล์ของซีรีส์เรื่องนี้ตั้งแต่ EP แรกมันส่งมาแบบนี้แล้วนะแล้ววิธีการปั้น ขออีกนิ ซี ด นนี้ นึง มันมาแล้วจริง เออ ก็ประมาณนี้แหละครับ ทุกคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วย มาคุยกันทุกคนเพราะว่า ใช่ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยอย่างที่พี่บอกเนาะอันนี้มันก็คือความรู้สึกส่วนตัวความเห็นส่วนตัว ซึ่งทุกคนก็มีความเห็นส่วนตัวได้จ้ะแต่ความเห็นส่วนตัวของเธอเอามาแชร์ให้พวกฉันฟังหน่อยว่าเธอรู้สึกแบบไหน คิดอย่างไรขอให้ปากทีชาแนลนะครับเป็นพื้นที่ที่เราสามารถมาพูดมาคุยกันได้เนาะผ่านงานศิลปะที่ทุกคนดูนี่แหละ ให้ศิลปะมันทำงานได้อย่างครบรอบและครอบคลุม โดยการที่มีการสื่อสารกันทั้งสองทางจากฉันและเธอ อุ่นอายทั้งหลาย อุ่นอายของคุณยายซังนะจ๊ะมาพูดมาคุยกันนะครับ ซึ่งอีพีนี้ดีมากหวานแบบโอ้โหมันเป็นความหวานแบบ มันไม่เกินไปเหมือน idealistic life มันเป็นความเป็นจริงของแบบบางคู่ที่เราเห็นว่ามันหวานแบบนี้แหละมันหวานอ่ะคือเธอมีเพื่อนที่เขารักแบบรักหวานปานน้ำพึ่งเดือนห้าไหมฉันมีนะนึกออกป่ะดีจริงดีจริงแต่มันจะดีมากไปกว่านั้นนะเธอถ้าเธอสนับสนุนพวกเราให้ซื้อตั๋วเครื่องบิน ขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงด้วยการสแกนนะครับหรือการกด subscribe และหัวใจแชร์ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนพวกเราเช่นกันนะครับการพูดการคุยในทุกช่องทางเธออย่าลืม hashtag ปากทีชาแนลไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปพูดคุยกันด้วยนะจ๊ะจะตามไปดูจะตามไปอ่านนะครับโถเนี่ยพี่คนนี้เขามาพูดเรื่องนี้ให้เตตะวันอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้พี่เจมเขารักเตตะวันไม่ไหวเลยเธออะไรเงี้ยก็แฮชแท็กมาก็ว่ากันนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับแต่แฟนพี่คือนิวี่และลิวโอเคเนาะโอเคครับทุกคนวันนี้พวกเราสามคนก็ว่ากันแล้วครับเหมาก่อนแล้วเราไปเจอกันในคลิปหน้านะว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับแต่ก่อนจากไปขอขอบคุณ GMM TV ด้วยเช่นกันนะครับโอเคไปแล้วจริงๆสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตึง